การเลือกตั้งคือหัวใจสำคัญของประชาธิปไตยที่ประชาชนจะไปใช้สิทธิลงคะแนนเสียงเลือกตัวแทนเข้าไปทำหน้าที่เป็นผู้ปกครองพัฒนาบ้านเมืองแก้ไขปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งเพื่อหาผู้นำในท้องถิ่นหรือระดับประเทศล้วนเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องไปใช้สิทธิออกเสียงเพื่อแสดงเจตจำนงเสรีแล้วการเลือกตั้งและประชาธิปไตยแบบไทยๆของเรานั้นเหมือนหรือต่างไปจากประเทศอื่นบ้างหรือเปล่ามีผู้แทนกันได้กี่คนอายุเท่าไหร่ถึงจะมีสิทธิไปเลือกตั้งได้คลิปนี้อับดุลไททูบประมวลเรื่องราวเกี่ยวกับการเลือกตั้งในประเทศต่างๆที่น่าสนใจมาฝากกันครับด้วยเพราะอินเดียเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกประมาณ 1,450 ล้านคนจนอาจเรียกได้ว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดในโลกในแง่ของจำนวนผู้มีสิทธิออกเสียงโดยการเลือกตั้งทั่วไปครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นในปี 2567 มีผู้มีสิทธิออกเสียง 969 ล้านคนและมีถึง 2,600 พรรคการเมืองทำให้ต้องใช้เวลานานถึง 44 วันหรือ 6 สัปดาห์โดยจะค่อยๆจัดการเลือกตั้งในแต่ละพื้นที่ไล่เรียงกันไปในรัฐต่างๆถึง7เฟสหรือ7กลุ่มพื้นที่ใน7ช่วงเวลาโดยแบ่งออกเป็นกลุ่มรัฐต่างๆตามความเหมาะสมเพราะกฎที่ว่าหน่วยเลือกตั้งต้องอยู่ห่างจากที่พักอาศัยของประชาชนภายในระยะ2กิโลเมตรและด้วยมาตรการการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งและทหารจำนวนมากจึงต้องหมุนเวียนกันไปทำหน้าที่ตามเฟสที่กำหนดบุกป่าฝ่าดงเข้าไปเปิดหน่วยเลือกตั้งบนเทือกเขาสูงและเกาะกลางทะเลไล่เรียงกันไปเฟสละประมาณ7วันจึงจะครบถ้วนทั้งประเทศเพื่อให้เวลาประชาชนที่มีจำนวนมากได้มาใช้สิทธิให้มากที่สุดที่ประเทศออสเตรเลียมีการออกกฎหมายที่ชัดเจนว่าการเลือกตั้งเป็นหน้าที่หากละเลยไม่ไปใช้สิทธิโดยไม่มีเหตุอันควรเช่นป่วยกระทันหันประสบอุบัติเหตุหรืออยู่ต่างประเทศชาวออสซี่จำเป็นต้องส่งหลักฐานชี้แจงอย่างเป็นทางการมิฉะนั้นจะต้องถูกปรับเป็นเงินเริ่มต้นที่$20ออสเตรเลียหรือประมาณ400 บาทหรืออาจจะสูงถึง$167ออสเตรเลีย 3,400 บาทในบางรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากทำผิดซ้ำซากหรือเพิกเฉยไม่ยอมจ่ายค่าปรับข้อดีก็คือทำให้ชาวออสซี่ออกมาใช้สิทธิเป็นจำนวนมากคือสูงกว่า 90% ของประชากรที่มีสิทธิออกเสียงทุกครั้งนับตั้งแต่เริ่มใช้กฎหมายนี้มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2467 ก่อนที่ประเทศไทยจะมีรัฐธรรมนูญเสียอีกแต่ประเทศที่น่าจะเรียกได้ว่าโหดที่สุดถ้าไม่เลือกตั้งก็คือโบลิเวียเพราะจะถูกระงับไม่ให้เบิกเงินจากธนาคารเป็นเวลานาน 3 เดือนตั้งแต่ปี 2548 เป็นต้นมาชาวเอสโตเนียทุกคนสามารถเลือกตั้งออนไลน์ได้ทั้งหมดทุกประเภทโดยไม่ต้องเดินทางมายังหน่วยเลือกตั้งแต่ก็ยังมีผู้นิยมออกไปกาบัตรในคูหาแถวบ้านมากกว่าส่วนเหตุผลก็คือประเทศอดีตสหภาพโซเวียตซึ่งตั้งอยู่ในทะเลบอลติกนี้เขาพัฒนาในเรื่องของการสแกนบัตรประชาชนและใช้รหัสพินเพื่อประโยชน์ต่างๆในการเข้าถึงบริการของรัฐอยู่แล้วทั้งการจ่ายภาษีหรือแม้แต่จ่ายค่าธรรมเนียมการใช้ห้องสมุดจึงพัฒนามาสู่การเลือกตั้งแบบออนไลน์ได้ 100% และสามารถเปลี่ยนใจโหวตได้หลายครั้งโดยจะนับคะแนนเฉพาะครั้งสุดท้ายก่อนหมดเวลาเท่านั้นขณะเดียวกันก็ยังมีอีกหลายประเทศที่กำลังเดินตามกันมาอาจจะไม่สมบูรณ์แบบเท่าเอสโตเนียโดยบางประเทศใช้สำหรับการเลือกตั้งท้องถิ่นหรืออาจจะพัฒนาไปถึงการเลือกตั้งสภาแห่งชาติเช่นโอมานและ UAE หรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีการพัฒนาแอปพลิเคชันสแกนใบหน้าทำให้พลเมืองที่อยู่ในประเทศและนอกประเทศสามารถเลือกตั้งได้ไม่ว่าอยู่ที่ใดก็ตามเช่นเดียวกับสวิตเซอร์แลนด์และแคนาดาในบางเมืองก็เริ่มให้ประชากรในบางพื้นที่ลงประชามติออนไลน์หรือเลือกตั้งระดับท้องถิ่นได้ส่วนผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศเช่นฟิลิปปินส์ที่มีแรงงานภาคบริการกระจายอยู่ทั่วโลกล่าสุดในปี 2568 ก็เริ่มใช้ระบบออนไลน์เลือกตั้งได้แล้วเพื่อเพิ่มความสะดวกและลดค่าใช้จ่ายส่วนคนไทยในต่างแดนแม้จะเริ่มลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าออนไลน์ได้แต่ในขั้นตอนการเลือกยังต้องกาบัตรและส่งบัตรเลือกตั้งกลับมาที่สถานทูตเพื่อรวบรวมส่งทางไปรษณีย์กลับมายังประเทศไทยในประเทศไทยผู้มีสิทธิเลือกตั้งต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้งแต่ในหลายประเทศทั่วโลกเริ่มให้ไปเลือกตั้งได้ตั้งแต่อายุ16ปี
เช่นสกอตแลนด์ออสเตรียนิคารากัวอาร์เจนตินาหรือบางรัฐในเยอรมนีหรือที่อินโดนีเซียและซูดานก็เริ่มต้นที่อายุ17ปีโดยเหตุผลก็คือมองว่าผู้ที่อายุ 16-17 ปีก็โตเพียงพอที่จะเข้าใจเรื่องการเมืองและยังถือเป็นการปลูกฝังหน้าที่พลเมืองขั้นพื้นฐานเพื่อให้เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรับผิดชอบในอนาคตสำหรับชาวบราซิลอายุ 18-70 ปีเป็นกลุ่มประชากรที่ต้องไปทำหน้าที่เลือกตั้งถ้าละเลยก็จะถูกปรับเงินแถมยังจะไม่ได้รับบริการจากรัฐทั้งการระงับพาสปอร์ตไม่สามารถเข้าเรียนมหาวิทยาลัยของรัฐไม่สามารถรับราชการและห้ามทำธุรกรรมกับธนาคารของรัฐแต่ถ้าเป็นเยาวชนอายุ 16-17 ปีและกลุ่มผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไปจะไม่บังคับคือจะมีชื่อแต่ไปหรือไม่ไปใช้สิทธิก็ได้ตามความสมัครใจโดยที่ไม่ต้องเสียค่าปรับและไม่เสียสิทธิใดๆเหมือนคนอายุ 18-70 ปีส่วนคนไทยนั้นหากไม่ไปใช้สิทธิโดยไม่แจ้งเหตุผลล่วงหน้าก็จะถูกตัดสิทธิไม่สามารถลงสมัครเป็นข้าราชการการเมืองเช่นสสหรือผู้ใหญ่บ้านเป็นเวลา2 ปีเกาหลีเหนือประเทศที่อาจจะถูกมองว่ามีวิธีการปกครองที่ต่างจากสากลนิยมทั่วไปทั้งการถ่ายทอดอำนาจของผู้นำตระกูลคิมมา3 รุ่นและมีพรรคแรงงานเกาหลีเพียงพรรคเดียวเป็นคณะทำงานสูงสุดในการปกครองประเทศแต่เกาหลีเหนือก็จะมีการเลือกตั้งสมาชิกพรรคทุกๆ5 ปีการเลือกตั้งครั้งล่าสุดในปี 2562 ในแต่ละเขตจะมีผู้สมัครเพียง1 คนชาวเกาหลีเหนือทุกคนที่มีอายุ 17 ปีขึ้นไปต้องไปใช้สิทธิที่หน่วยเลือกตั้งแต่ไม่ต้องเข้าคูหากาบัตรเพียงแค่นำบัตรเลือกตั้งไปหย่อนลงในตู้ที่เห็นชอบก็เป็นอันเสร็จพิธีหากไม่เห็นด้วยก็ให้เอาปากกากบาทสีแดงในบัตรแล้วไปหย่อนลงในตู้ที่แยกต่างหากซึ่งผลการเลือกตั้งออกมาปรากฏว่ามีผู้ใช้สิทธิ 99.9% และทุกคนที่มาก็ล้วนเห็นชอบ 100% ไม่มีใครไม่เห็นด้วยแม้แต่คนเดียวการเลือกตั้งจึงดูเป็นเสมือนพิธีกรรมมากกว่าการใช้หลักการประชาธิปไตยเพราะหากโหวตโนหรือไม่ไปใช้สิทธิก็จะถูกมองว่าขายชาติและการเลือกตั้งทั่วไปที่ควรจะมีในปี 2567 ก็ถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดจีนมีสภาประชาชนแห่งชาติเป็นองค์กรนิติบัญญัติสูงสุดตามรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งทางอ้อมผ่านมาตามลำดับชั้นจากหน่วยที่ยอดที่สุดคือประชาชนจะเลือกตัวแทนระดับตำบลจากผู้สมัครที่ผ่านการคัดกรองและอนุมัติจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนซึ่งเป็นศูนย์กลางแห่งอำนาจในการบริหารประเทศที่แท้จริงจากนั้นสมาชิกสภาตำบลก็จะเลือกตัวแทนเข้าไปในสภาอำเภอแล้วต่อไปยังสภาเมืองถัดขึ้นไปคือสภาประจำมณฑลที่จะส่งตัวแทนไปเป็นสภาประชาชนแห่งชาติซึ่งเป็นระดับสูงสุดรวมประมาณเกือบ 3,000 คนมากกว่าสสของประเทศอินเดียหลายเท่าตัวทั้งที่อินเดียมีประชากรมากกว่าแต่มีสสเพียง543 คนเท่านั้นส่วนประเทศไทยเราก็มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรถึง500 คนจากทั้งแบบบัญชีรายชื่อและแบบแบ่งเขตจำนวนใกล้เคียงกับอินเดียทั้งที่ประชากรไทยน้อยกว่าหลายเท่าตัวอินโดนีเซียมีประชากร285 ล้านคนมากที่สุดเป็นอันดับ4ของโลกรองจากอินเดียจีนและสหรัฐและเมื่อวันที่14 กุมภาพันธ์ปี 2567 ซึ่งเป็นการเลือกตั้งทั่วไปครั้งล่าสุดของอินโดนีเซียนับเป็นการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ที่ทำลายสถิติเพราะมีผู้มีสิทธิเลือกตั้งมากกว่า204 ล้านคนมีหน่วยเลือกตั้งถึง 820,000 หน่วยและอินโดนีเซียเปิดให้ประชาชนเลือกทั้งสมาชิกรัฐสภาและประธานาธิบดีพร้อมกันในวันเดียวซึ่งนับว่ามีความท้าทายเป็นอย่างมากเพราะสภาพภูมิประเทศที่เป็นเกาะต่างๆมากกว่า 17,000 เกาะต้องใช้เจ้าหน้าที่หลายล้านคนอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและขนส่งหีบบัตรไปยังจุดเลือกตั้งต่างๆโดยมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสชนะการเลือกตั้งเข้าไปนั่งในสภารวม580 คนประธานาธิบดีปราโบโวซูเบียนโตซึ่งชนะการเลือกตั้งยังสร้างสถิติใหม่ให้กับประเทศด้วยการมีคณะรัฐมนตรีที่มากที่สุดในโลกถึง109 คนประกอบด้วยรัฐมนตรีว่าการ48 คนและรัฐมนตรีช่วยอีก61 คนขณะที่ประเทศไทยมีคณะรัฐมนตรีได้36 คนแบ่งเป็นนายกรัฐมนตรี1 คนและมีรัฐมนตรีได้ไม่เกิน35 คนอิรักเป็นประเทศที่มีสมาชิกรัฐสภาหรือสสได้รับเงินเดือนสูงที่สุดในโลกเฉพาะเงินเดือนพื้นฐานต่อปีสูงถึง216 ล้านดีนาร์อิรักหรือประมาณ18 ล้านดีนาร์ต่อเดือนและยังมีค่าสวัสดิการอื่นๆเช่นที่พัก
ค่าพนักงานรักษาความปลอดภัยส่วนตัวทำให้เงินเดือนสสของอิรักสูงถึง27ล้านดินาร์หรือราว 6.6 แสนบาทส่วนของไทยเงินเดือนสสอยู่ที่ 113,560 บาทโดยแบ่งเป็นเงินประจำตำแหน่ง 71,230 บาทและเงินเพิ่ม 42,330 บาทห่างไกลจากสสของอิรักอยู่มากสำหรับคณะรัฐมนตรีที่มีเงินเดือนสูงที่สุดในโลกคือสิงคโปร์เริ่มต้นที่ประมาณ 1.1 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ต่อปีหรือประมาณ26ล้านบาทต่อปีตกประมาณเดือนละ 2.17 ล้านบาทโดยนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ถือเป็นผู้นำประเทศที่มีเงินเดือนสูงที่สุดในโลกคือปีละ 2.2 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์หรือประมาณ53ล้านบาทตกเดือนละ 4.41 ล้านบาทเหตุผลก็คือเพื่อดึงคนเก่งให้มาทำงานกับรัฐทำงานเพื่อประเทศแทนที่จะไปทำงานกับเอกชนส่วนเงินเดือนของนายกรัฐมนตรีไทยอยู่ที่เดือนละ 125,590 บาทน้อยกว่าสิงคโปร์กว่า35เท่าตัวนับตั้งแต่ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพุทธศักราช 2475 จนถึงปี 2568 เรามีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเป็นตัวแทนของเรามาแล้วทั้งหมด 27 ครั้งและมีนายกรัฐมนตรีมาแล้วรวม 32 คนและในช่วง 20 ปีมานี้คือตั้งแต่พุทธศักราช 2548 ถึง 2569 ประเทศไทยใช้งบประมาณสำหรับจัดการเลือกตั้งรวมแล้วกว่า 37,000 ล้านบาทเฉพาะการเลือกตั้งทั่วไปในปี 2569 มีการอนุมัติงบประมาณใช้จ่ายสูงสุดเป็นประวัติการที่ 8,978 ล้านบาท CBD Morning Gummies มีส่วนผสมของโสมเกาหลีที่ช่วยลดความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักหรือว่านอนไม่พอพร้อมทั้งเสริมระบบภูมิคุ้มกันโดยรวมด้วยครับเป็นการทำงานร่วมกันแบบ Dual Effect คือกระตุ้นร่างกายให้ตื่นตัวพร้อมกับช่วยผ่อนคลายจิตใจด้วยคุณสมบัติของ CBD ผู้ใช้บางคนสามารถลดปริมาณการดื่มกาแฟในระหว่างวันลงได้อย่างชัดเจนโดยยังคงรู้สึกสดชื่นต่อเนื่องไปจนถึงช่วงบ่ายครับคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ